สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนเลมอนบลูเบอรี่ค่ะ สูตรเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆ หอมๆ รสชาติเปรี้ยวอมหวานจากบลูเบอรี่และเกรดเลมอน วิธีการทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย ปริมาณและอัตราส่วนอยู่ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะขั้นตอนแรกเลยก็มาทำการแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวและควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายแยกไข่เสร็จแล้วก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดและน้ำเลมอนสุดท้ายใส่น้ำมันรำข้าวจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อนๆจะใส่กลิ่นวานิลลาด้วยก็ได้คนจนเข้ากันดีแล้วก็จะใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนหมดผงแป้งจากนั้นแจ็คก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ก่อนต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำเลมอนลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายโดยแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3รอบแต่ละรอบให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วจากนั้นก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปนำไข่ขาวที่ตีได้นี้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแจ็คแบ่งไข่ขาวมาผสม3รอบแต่ละรอบแจ็คคนจะร่อนให้เข้ากันด้วยความเบามือแต่พยายามไม่คนนานนะคะหากเราคนผสมนานทำให้เค้กยุบเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้เพื่อนๆจะใช้ตะกร้อมือหรือว่าใช้ไม้พายแบบแจ็คก็ได้ค่ะเอาที่แต่ละท่านถนัดเลยเมื่อเราคนตะร่อมจนเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเทใส่ถาดวันนี้แจ็คใช้เป็นถาดขนาด7x7x2 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดจากนั้นวางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วเราก็จะเทส่วนผสมลงไปสูตรนี้สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยค่ะใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยให้ทั่วจากนั้นก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้านบนจะโรยด้วยบลูเบอรี่สดวางบลูเบอรี่สดลงไปบนเค้กให้ทั่วปริมาณตามต้องการเลยค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ27นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นระหว่างนี้เราไปทำเลมอนเกรดไว้รอเลยค่ะใส่น้ำเลมอนลงไปในน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็คนให้เข้ากันคนให้เข้ากันดีจนได้แบบนี้จากนั้นจะพักไว้ก่อนจะนำไปใส่ถุงบีบไว้เลยก็ได้เค้กที่พักไว้จนเย็นแล้วจะก็นำออกจากถาดนำมาตัดขอบออกทั้ง4ด้านแล้วก็ตัดแบ่งชิ้นตามขนาดที่ต้องการวันนี้จะตัดออกเป็นขนาด9ชิ้นค่ะชิ้นละประมาณ2นิ้วกว่าตัวเนื้อเค้กตัดง่ายนุ่มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจะทานแบบนี้เลยก็ได้แต่แจ็คจะเพิ่มเลมอนเกรดเข้าไปเพื่อความสวยงามแล้วก็จะได้ความหวานของเลมอนเกรดด้วยซึ่งก็จะไปตัดกับความเปรี้ยวของบลูเบอรี่ทำให้เค้กของเราอร่อยยิ่งขึ้นเลยค่ะชิฟฟ่อนเลมอนชิฟฟ่อนบลูเบอรี่สูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยทำง่ายสุดๆทานคู่กับชากาแฟรับรองว่าอร่อยฟินเวอร์เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเค้กนุ่มๆหอมๆเลมอน
เนื้อเค้กไม่ใส่สารเสริม เป็นเค้กชิฟฟ่อนง่ายๆ ลองทำสูตรนี้ดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเค้กอะไรก็ต้องติดตามกันไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ